ปี้และมิตรกับรายการจันไลจันโลงสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการจันไลจันโลงครับ EP นี้นะฮะเหมือนเดิมเป็นเด็กในบ้านดูมันเด็กครับแต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือเขายังไม่เคยมาออกรายการนี้เลยแล้วก็ไม่เคยออกรายการพอดแคสต์ที่ไหนมาก่อนด้วยนะฮะ yes แต่ต้องบอกว่าจะเป็นอะไรที่ผมเชื่อว่าหลายคนรอคอยการมาของเขาแหละนะฮะเพราะว่าคนเนี้ยมีเรื่องราวในวัยเด็กเยอะมากรวมถึงมัธยมมหาลัยอะไรโอ้โหมีเรื่องแบบพ่นเป็นไฟอะมีเยอะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาออกแบบเป็นเพลงที่ติดหูทุกคนชิคกี้ชิคกี้ชิคแคงแคงบูบูไม่ใช่พี่อะไรนะเพลงอะไรชิดดี้แข่งชิคกี้แคงแคงถูกปะมีบูมบูมด้วยปะไม่มีบูมบูมแคลงไม่มีอ่ะไม่มีบูมแข่งโอเคผมอาจจะฟังผิดเวอร์ชันมานะต้องขออภัยจริงๆนะครับแต่ว่าอ้าววันนี้แหละเขาไม่ได้มาฐานะแค่ศิลปินครับคือทั้งนักแสดงทำได้ดีนะฮะการเต้นการร้องทำได้ดีครับผมนะฮะแต่พอมาทำรวมกันแล้วไม่ค่อยดีหลอกดีอยู่แล้วสิไปพบกับเขานะครับติ๊ดสวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาสัมภาษณ์ใช่ครับติ๊ดเนาะแล้วก็ไม่เคยออกรายการพอดแคสต์ที่ไหนด้วยเฮ้ยเอาดีคือตื่นเต้นนะคือรู้สึกว่าแบบตัวเองแบบมีคนมาสัมภาษณ์อ่ะดูแบบดูเก๋อะแต่เราอยากรู้เรื่องราวของคุณซะหน่อยดีกว่าว่าตีปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่แล้วปัจจุบันนะครับอายุ20 ปีครับผมพี่เฮ้ย20เองเหรอใช่20นี่เข้าใจว่าแบบ25แล้วเนี่ย20เหรอไม่ใช่ดูแก่นะความหมายคือเหมือนเราเจอกันมานานก็เลยรู้สึกว่า20เองเฮ้ยจริงแต่ว่าเจอพี่ปี้มาเนี่ยคือนานมากคือตอนนั้นยังเหมือนจะแบบยังไม่เข้าดูมันดีเลยยังแบบตอนที่ไปหาพี่ปี้ที่งานสักงานหนึ่งแล้วก็ไปเจอ DMD Land ก็เจอแล้วก็เลยรู้สึกว่าติจะอยู่นานกว่าเพื่อนๆรุ่นอื่นๆหมายถึงว่าเราก็คือ Gen 3ใช่ครับ Gen ถูกไหมใช่งั้นเรามาถามกันก่อนดีกว่าติเป็นคนกรุงเทพไม่ใช่ฮะเป็นคนที่ไหนเป็นคนเชียงใหม่เป็นคนเชียงใหม่เหรอใช่ครับตีเกิดแล้วโตที่เชียงใหม่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าจำไม่ผิดอ่ะไม่รู้ว่ามากับป่าเป็นคนที่ไหนแต่ก็รู้แค่ว่าเราลืมตาดูโลกมาเราอยู่เชียงใหม่แล้วปุ๊บคือเกิดมารู้เลยว่าอยู่เชียงใหม่รู้เลยซึ่งเราสามารถพูดอู้คำเมืองได้ไหมอู้คำเมืองได้ไหมอันนี้คือเอาแบบจริงจังใช่ไหมอู้ได้อยู่ใช่ไหมได้อยู่งั้นไม่ฟังเพราะได้ก็ได้แต่คุณจะไปโชว์ทำไมได้คุณต้องเก็บไว้ดีเป็นวิชาของเราถ้าสมมติตอบไม่ได้จะให้อู้ให้ฟังหน่อยไม่ได้ใช่ไหมก็ไม่อยากฟังก็ไม่ได้ก็เข้าใจอยู่เพราะบางทีเราไปอยู่แต่เราไม่ได้พูดไงเราพูดภาษากลางใช่ไหมล่ะมันก็ยากนิดนึงเข้าใจได้แสดงว่าคุณก็คือเติบโตอยู่ที่นั่นมาตั้งแต่เกิดเลยแล้วมาเข้ากรุงเทพตอนไหนมาเที่ยวมาอะไรเงี้ยคือมาอยู่แล้วแต่ว่าคือมาอยู่เลยตอนปี 1ก็ถือว่าเข้ามาอยู่จริงๆได้แค่2 ปีเองเนี่ยใช่ถามเลยสิว่าความแตกต่างเราเติบโตที่เชียงใหม่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ฟิกไหมหรือสบายๆเลยเขาปล่อยอยากทำอะไรทำไม่ปล่อยนะเคร่งเราอ่ะเคร่งคือหม่าเป็นคนดุมากใช่แบบคือตอนเด็กนี้ด้วยความที่เราเด็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเราแบบว่าชอบเถียงคือชอบเถียงของเราเนี่ยชอบเถียงของเราคือไม่ได้เถียงแบบว่าเถียงเพื่อเอาชนะแต่ว่าชอบเถียงที่แบบโดยมีเหตุผลเถียงด้วยเหตุผลใช่เถียงแบบเหตุผลสำหรับแม่คือฟังไม่ขึ้นใช่เขาก็เลยจะเถียงทำไมอย่างนี้วะใช่ไม่เชื่อฟังเลยตอนเด็กสมัยเด็กๆกันตอนนั้นมันก็แบบเด็กมากเลยแบบมันก็จะโดนตีบ่อยโดนอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องเป็นปกติวัยเด็กของเราวัยเด็กใช่พี่น้องอยู่กับเรามีพี่สาว1 คนครับโอเคก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราก็ถือว่าเติบโตมาใช่สบายๆแหละมีแค่แม่ที่เคร่งแล้วก็ค่อนข้างจะจำกัดเราอยู่ในกรอบหน่อยถูกไหมใช่มีข้อห้ามอะไรไหมที่แม่แบบพูดห้ามทำเป็นข้อห้ามในครอบครัวห้ามทำมีปะมีอย่างที่แม่เคยบอกว่าตั้งแต่เด็กๆแหละแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทำจริงตอนนั้นคือรู้สึกเรื่องใหญ่มากนั่นก็คือเจาะหูคือเอาจริงคือตอนเจาะหูเนี่ยเพิ่งมาเจาะตอน17คืออยู่ม.6 แต่ว่าคือช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่แบบเข้ากรุงเทพบ่อยเพราะว่าไปประกวดรายการอะไรเงี้ยประกวดโครงการอะไรเงี้ยก็แบบเข้ากรุงเทพแล้วเหมือนแบบว่าเราเริ่มรู้สึกว่าแบบอยากเจาะหูเพราะว่าแบบว่ามันเท่ดีมันแบบถ้าเราใส่ห่วงใส่ใส่อะไรเงี้ยเพื่อนเขาเริ่มใส่กันแล้วใช่เห็นเพื่อนเริ่มใส่กันเราก็แบบด้วยความที่ตั้งแต่เด็กๆมาจะบอกว่าอย่าไปเจาะหูนะอะไรเงี้ยแบบมันทำให้หูเราแบบเป็นรูอย่างงู้นอย่างงี้อะไรเงี้ยตีก็เลยวันนั้นอยู่สยามเดินไปเลยจำได้เจาะข้างซ้ายก่อน
ปุ๊บเจาะเป็นแป้นเป็นเพชรถ่ายรูปส่งไลน์ไปตึ้ง ส่งมาให้แม่ดูด้วย ส่งให้แม่ดูเพราะว่ากำลังคิดอยู่ว่าอุ้ยตายแล้วถ้าสมมติแบบเราแบบ ไม่บอก ถ่ายรูป เลย ลงแล้วไม่บอกเลยแล้วถ้าแบบว่า หรือว่าเราแบบกลับไปเชียงใหม่เลยแม่น่าตกใจมาก ก็เลยถ่ายไปส่งไปก่อนถ่ายส่งไปปุ๊บแม่เจาะหูนะ แม่ว่า ในใจคือกลัวมากตอนนั้น แม่บอกว่านั่น ตอบมาคำเดียวนั่น แค่นี้เลย แค่นั้นเลยบอกว่านั่นตีก็แบบเจาะข้างเดียวไม่เป็นไรหรอกมั้งอะไรเงี้ย อันนี้คือตีพูดแล้วแม่บอกว่าไง แม่บอกว่าช่างมันเถอะแบบเจาะมันแล้ว เจาะไป ก็ไม่เป็นไร แล้ว แล้วก็ ไม่ได้ ด้วยความที่เรากลัวแต่ว่าถึงเขาจะห้ามเราแต่ว่าเขาจะดุเราแต่ว่าเขาก็ยังมีความเป็นห่วงคือด้วยความที่ถามว่านั่นอะไรเงี้ยเขาก็ว่าเราอะไรเงี้ยเจ็บไหมเขาถามมาว่าเจ็บไหม นี่เห็นไหมเป็นห่วง อย่างนั้นเขายังเป็นห่วงพอรูแรกไม่เท่าไหร่เสร็จปุ๊บ อีก2 ทีต่อมารู2เลย มาต่อเลย มาเลยแต่ว่า ส่งให้เขาดูอีกรอบไหม แต่อันเนี้ยไม่ส่งแต่ว่าพอเจาะเสร็จปุ๊บอันเนี้ยไม่ส่งแต่โทรบอก เลย โทรบอกก่อน มาวันนี้เจาะอีกข้างแล้วนะ ใช่วันนี้เจาะอีกข้างแล้วนะ แม่ว่าไงเหลืองมึง ไม่ หรือนั่น แม่บอก หรือไง ว่าพอแล้วนะสองรูพออะไรเงี้ยแต่ก็ถือไม่เป็นไรคุณแม่ก็ไม่ด่าอะไรเขาเข้าใจถูกไหม ใช่ อ้าวพอเราได้เดินทางเข้ามาในกรุงเทพ โห ชีวิตเปลี่ยนมากแค่ไหน รถติด เชียงใหม่รถไม่ติดเหรอ คือตอนที่ติอยู่มันไม่ได้แบบรถติดอ่ะคือหมายถึงว่ามันเป็นฟิลแบบว่ารถติดบางช่วงเวลาสมมติตอนโรงเรียนเลิกหรือว่าตอนเช้าเนี่ยจะติดเป็นโซนมันไม่ได้ติดแบบทั่วเชียงใหม่เงี้ยไม่ได้ติดเป็นโซนแบบตามจุดที่ใกล้ๆโรงเรียนแต่ละที่อะไรเงี้ยมากกว่าใช่แต่ว่าที่กรุงเทพอะที่เปลี่ยนไปเลยคือเคยรถติดอยู่บนทางด่วนอะประมาณ2 ชั่วโมงแล้วแบบในใจคือคิดโอ้โหแบบ น่าจะมีอุบัติเหตุนั่นแหละนะ คือแบบเฮ้ยรถติดมากเลยอะ แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าการใช้ชีวิตคือก็เปลี่ยนไปเหมือนกันแบบว่าด้วยความที่ตอนเราเด็กเราอยู่กับแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็แบบว่าหากินข้าวอะไรเงี้ยหรือว่าการอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยมันเงานิดนึงนะ โฮมซิกไหมคิดถึงบ้านเลยป่ะ โหช่วงแรกๆอ่ะคือคิดถึงบ้านมากจริงอันนี้เรื่องจริงเลยคือแบบว่าช่วงแรกเราก็เพิ่งเข้ามาอะไรเงี้ยยังไม่มีแบบพาร์ทเนอร์หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าเปลี่ยนหัวใจแบบว่าเป็นฟีลแบบเราอยู่คนเดียวออกกำลังกายอะไรเงี้ยแล้วแบบก็มีคิดถึงแม่มีแบบว่าวันที่แม่มาส่งใช่ไหมแล้วแม่อยู่ด้วยประมาณ4 วันก่อนแม่กลับไปทำงานอะไรเงี้ย4 วันเสร็จปุ๊บแม่กลับไปปุ๊บเราไม่เคยมีความรู้สึกนี้เลยอะ มันโบงเนาะ แบบว่ามันแบบว่ามันโหว่งมากเลย จริงแบบว่าคือเตี๋ยเป็นคนที่ตอนเด็กๆด้วยความที่ไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยกล้าแสดงออกในความรักอะไรเงี้ยหมายถึงว่าในการกระทำแต่ว่าในความรู้สึกคือรักมากแต่ว่าในการกระทำแบบว่าจะพูดบอกรักแม่อะไรเงี้ยยากแบบว่าคือเรารักแม่นะแต่ว่าเราแบบไม่กล้าเราเขินทุกวันนี้เลยแบบว่าแบบบอกรักแม่แบบกอดแม่อะไรเงี้ยแบบทุกครั้งที่ได้กลับไปปีนึงเรากลับไปหาบ่อยไหม โห ช่วงเทศกาลไหมหรือไง ช่วงเทศกาลอะแบบช่วงที่ว่างอะไรก็จะกลับไปแต่ว่าปีนึงก็ไม่บ่อยมากครั้ง2 ครั้งอะไรเพราะว่าถ้าช่วงไหนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมีงานก็จะไม่ได้กลับไปแล้วมาอยู่กรุงเทพโดยที่คุณแม่อยู่เชียงใหม่ใครดูแลเราครูเบิร์ดไหม ใช่ครูเบิร์ดก็จะเป็นครูเบิร์ดดูแลเราเป็นหลัก ครูเบิร์ด ตอนนั้น ดูแล ถูกไหม ใช่ ก็คือเหมือนตัวแทนคุณแม่อีกทีเลย ใช่ตัวแทนคุณแม่เลยก็เลยสนิทกับครูเบิร์ดมาก ใช่สนิทกับครูเบิร์ดมาก ไปเจอเขาได้ยังไงครับวันนี้ ด้วยความที่ประกวดโครงการหนึ่งเป็นแบบโครงการแบบลองเต้นต้องเล่าก่อนว่าก่อนหน้านั้นอ่ะไม่ได้มีสกิลแบบว่าลองเต้นใดๆเลยแต่ว่าครูที่โรงเรียนเขาแบบเหมือนจะหลอกไปก็ได้ตอนแรกเขาก็เหมือนแบบว่ามาบอกว่าเนี่ยแบบจะชวนไปอบรมนะโครงการนี้อะไรเงี้ยโครงการแบบ to be อะไรเงี้ยจะชวนไปอบรมอะไรเงี้ยแบบแต่ว่ามันต้องอยู่ประมาณ2 วันอะไรเงี้ยเราก็ไปแต่ว่าพอไปเสร็จปุ๊บเขาบอกว่ามันต้องมีประกวดเป็นแบบแข่งร้องแข่งเต้นเราเป็นแบบเด็กธรรมดาอะไรเงี้ยเราแบบร้องเต้นไม่เป็นอะไรเงี้ยทำไมแบบครูถึงพาไปอะไรเงี้ยแล้วเป้าหมายเราก็ไม่ได้มาแค่ตัวเปล่าว่ามีฟีลเหมือนไม่มีสัมมนา2 วันนะใจอยากมาอบรมแค่นี้ใช่แล้วแบบว่าเหมือนแบบได้ไปแบบได้ไปนอนอะไรเงี้ยได้ไปอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยอยู่รุ่นน้องอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บเราก็ไปอบรมอะไรเสร็จปุ๊บกลับมาครู
รูทักมาบอกว่า อีก7 วันอ่ะ มีประกวดรอบจังหวัดนะงงเลย อันนี้งงเลยแล้วแบบมีครูเอารุ่นพี่มาสอนมีคนที่นู่นแบบเขาช่วยอะไรเงี้ยมาสอนอะไรเงี้ยเราก็ประกวดเราแบบไม่ได้มีความสามารถด้านนี้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนกรรมการเขาก็เล็งแบบว่าบอกว่ามันพัฒนาได้เอาเข้ามาก่อนอะไรเงี้ยซึ่งณตอนนั้นในใจเราแบบว่าหุยเราคนที่มาประกวดเขาจะรู้สึกยังไงแบบคนที่แบบเขาตั้งใจมาแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราแบบมาเพราะเหมือนโดนบังคับมาหนึ่งเลยนะเหมือนโดนบังคับมานิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่ที่สุดของเราหลังจากนั้นเราเลยคิดว่าก็ลองตั้งใจนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าก่อนจะตั้งใจพอประกวดได้อะไรเสร็จปุ๊บรอบจังหวัดครูเดินมาบอกว่าอย่าสละสิทธิ์นะเพราะรู้ว่าจะหนีแน่นอนเพราะรู้ว่าแบบว่าพอเข้าไปในห้องหลังจากที่ประกาศผลแล้วเขาจะรวมเด็กกันแล้วเขาก็จะแบบว่าถ้ามีใครอยากสละสิทธิ์บอกนะอะไรเงี้ยพอแบบได้รางวัลอะไรเสร็จปุ๊บครูเดินมาบอกอย่าสละสิทธิ์นะทำเพื่อเพื่อนครูพูดแบบนี้ถ้าไม่คิดว่าทำเพื่อตัวเองทำเพื่อเพื่อนที่แบบเขาซ้อมมาก่อนหน้านี้แล้วอะไรเหมือนเรามาทำความฝันให้พวกเขาใช่ติก็ด้วยความที่แบบเราแบบอุ้ยเราเป็นคนที่แคร์คนอื่นอะไรเงี้ยเราก็โอเคครูแบบเดี๋ยวตีแบบจะไปต่อพอไปต่อรอบภาคเราก็ซ้อมประมาณ2 อาทิตย์มั้งซ้อมก่อนจะเป็นรอบภาคเหนืออะไรมันก็จะเป็นทั่วภาคเหนือเลยพี่แบบหลายโรงเรียนแบบเชียงใหม่ลำปางนครสวรรค์ตื้อๆใดๆอะไรเงี้ยพอวันประกวดตกรอบซึ่งเรายังก้มหน้าร้องเพลงอยู่ไหมตอนนั้นใช่ตอนนั้นยังก้มหมายถึงว่าแต่วันประกวดแบบว่าเขาเรียกว่าเต้นได้แล้วดีกว่าเต้นได้ที่แบบว่าไม่ได้ถูกต้องเลยนะเพิ่มมาก็คือแบบเดินไปแบบว่าขยับตัวได้ขยับตัวแล้วก็มีการร้องเพลงจำได้เลยวันนั้นร้องเพลงเพี้ยนด้วยแล้วแบบแต่ก็เราเข้าใจแหละว่าเราทำไมถึงตกรอบก็จะมีทีมงานมาสะกิดบอกว่าถ้าอยากไปต่อลองไปประกวดรอบกรุงเทพดูเผื่อจะได้เข้ารอบประเทศก็คือขยายภาคใช่ย้ายภาคก็เป็นทีนางงามเหมือนกันนะใช่ไหมขยายภาคมาแข่งเราก็รอเวลาเลย1 เดือนเต็มๆวันที่เราตกรอบภาคเหนือเรากลับน้อยใจตัวเองพี่ทั้งที่เราไม่ได้ตั้งใจมานะแต่เรากลับน้อยใจงงปะรู้สึกว่าก็ไม่ได้อยากจะทำตรงนี้ต่ออยู่แล้วใช่แต่ว่าเรากลับน้อยใจแบบว่าคือณระหว่างที่ซ้อมก่อนรอบภาคเหนือก็จะมีคนช่วยมีครูที่ช่วยมีครูที่โรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วแบบว่ามีรุ่นพี่มีเพื่อนที่คอยให้กำลังใจเราเลยแต่เราวันเราประกวดแล้วเราตกรอบเรารู้สึกแบบน้อยใจตรงที่แบบว่าเราไม่อยากให้คนอื่นมันรู้สึกแย่เพราะว่าเราตกรอบเพราะมีคนที่อยู่เบื้องหลังเราที่คอยพุชเรามาตรงนี้ใช่ที่คอยแบบผลักดันเราแต่ว่าเราทำไม่ได้แล้วเรารู้สึกแย่ไปเลยพี่แบบว่าเกือบเป็นทอม่าในใจเหมือนกันเกือบเป็นสิ่งที่แบบจะไม่ก้าวออกแล้วจะแบบไม่กล้าทำตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยก็แต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบณตอนนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ๆมากอะไรเงี้ยแบบแต่ว่าเหมือนพอกลับบ้านมาแม่บอกว่าไหนๆก็ซ้อมมาแล้วเนี่ยอีกสัก1 เดือนก่อนที่จะแข่งไม่ถึง1 เดือนด้วยมั้งจำไม่ได้ละแต่ว่าอีกแป๊บนึงมันจะแข่งละอะไรเงี้ยซ้อมไปเถอะซ้อมอีกนิดนึงเปลี่ยนเพลงแล้วก็ไปต่อเถอะอะไรเงี้ยถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่ว่าในใจเราคิดว่าเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่ว่าเราทำเพื่อคนอื่นอยู่อะไรเงี้ยซึ่งแบบเราไม่อยากให้คนอื่นมารู้สึกแย่เพราะเราแต่ว่าเหมือนได้คุยกับทุกคนแบบคนที่คอยผลักดันเราอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไปเถอะแบบถ้าตกรอบมาเขาก็ไม่เสียใจอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ยังมีโอกาสที่2ใช่อย่างน้อยก็มีโอกาสเขาก็ยังบอกว่าไปเถอะอะไรเงี้ยเขาอยากให้เราสู้ต่อพอไปประกวดรอบกรุงเทพปุ๊บรอบนี้คือเหมือนเราแบบเราเตรียมมาแล้วเตรียมตัวดีคือแบบว่าตื่นเต้นน้อยกว่ารอบภาคเหนือคือรู้สึกว่าวันนั้นเป็นวันที่มันเป็นวันที่แบบความพยายามของเราครั้งแรกในการก้าวออกจากเซฟโซนที่แบบที่เราสู้จริงๆด้วยใจที่แบบว่าเราไม่ได้โดนบังคับมาแต่ว่าแบบมีกำลังใจจากคนที่คอยผลักดันเราเลยเรารู้สึกว่าอันนี้คือแบบครั้งแรกเลยที่เรารู้สึกดีมากพี่แบบเราผ่านเขารอบโดยที่แบบไม่ต้องกังวลว่าเราวันนี้จะผ่านไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นเรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่มากถ้าเราตกรอบแล้วแบบเราก็จะไม่เสียใจเลยอะไรเงี้ยก็ผ่านเข้ามาเข้าที่เก็บตัวเหมือนฟิลบ้านเก็บตัว
มี40คนทั่วประเทศคัดมาเหลือ40คนทั่วประเทศก็แข่งแต่ละวีคอะไรเงี้ยเราก็ยังลองเต้นไม่เป็นเหมือนกันไม่ได้เก่งไม่ได้เลยไปเรียนรู้เอาแบบว่าได้มาระดับหนึ่งแต่แต่ละวีคเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆพอวีค5เนี่ยแหละเป็นวีคที่เจอครูเบิร์ตก็ครูเบิร์ตก็พาพี่ยิมไปอะไรเงี้ยเพราะพี่ยิมก็เคยเป็นโครงการนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยโครงการทูบีเหมือนกันก็ไปปุ๊บเจอคุณครูที่อยู่ในนั้นอ่ะเขาก็แนะนำให้รู้จักอะไรอย่างงี้ก็เหมือนแบบว่าถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยกันตอนนั้นจำได้เลยแต่ว่าครูในโครงการเขาก็โพสต์ไว้อะไรเงี้ยก็ได้ฟอยจีกันอะไรใดๆตอนนั้นประมาณเดือนพฤษภาเสร็จปุ๊บประกวดหลังจากนั้นอ่ะการได้ตำแหน่งเนี่ยมันต้องอยู่ในโครงการอีก1 ปีเพื่อต้องแบบรับเสด็จไปเปิดศูนย์ต่างๆอะไรเงี้ยทั่วประเทศเป็นตัวแทนใช่เป็นตัวแทนแบบไปร้องเพลงเต้นใดๆอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บมีวันหนึ่งอยู่ๆครูเบิร์ตทักมาบอกว่าแบบอยากเข้าวงการไหมอยู่ๆทักมาเลยอยากเข้าวงการไหมเราตอบว่าไม่ครับจบตีตอบว่าวางสายได้เลยตีตอบว่าไม่ครับอยากเรียนที่เชียงใหม่อยากอยู่กับที่บ้านแล้วครูเบิร์ตว่าไงครูเบิร์ตก็ก็ไม่แต่ว่าครูเบิร์ตก็อธิบายใดๆว่าเราจะเรียนที่ไหนอะไรยังไงเรียนคณะอะไรเงี้ยก็เงียบไปเพราะว่าตอนนั้นเราอยากเข้าที่เชียงใหม่มากเพราะว่ามันใกล้บ้านอะไรพอถึงวันที่ต้องยื่นพอร์ตมหาลัยเราใช้โครงการนี้แหละผลงานตรงเนี้ยยื่นไปแต่ว่าเหมือนมันเป็นรอบพอร์ตแต่เขาไม่ได้ให้เราสัมภาษณ์วันที่ประกาศผลเราเข้าไปตรวจในเว็บก็ตึ๊ดไม่มีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์ไม่มีสัมภาษณ์ซึ่งเรารู้สึกเฟลเพราะว่าเราก็คือไม่ติดเราแบบอุ้ยแบบว่าก็ไม่ติดอะไรเงี้ยไม่ติดที่เชียงใหม่เราก็น้อยใจตลกมากเกินน้อยใจอีกน้อยใจจริงแบบไม่น้อยใจตัวเองนะแต่หมายถึงว่าน้อยใจแบบทำไมไม่รับผมครับงอนเล่นๆนะแบบเฮ้ยตอนนั้นบ่นตีบ่นดิบอกอุ้ยไม่เอาแล้วแบบไม่เข้าก็ได้อะไรเงี้ยก็น้อยใจก็เลยจะมาเรียนกรุงเทพทีนี้แหละจะมาเรียนกรุงเทพก็เหมือนเป็นเรื่องราวปฏิปต่อกันเหมือนกันแบบครูเบิร์ตก็ทักมาบอกเป็นไงแบบสอบติดไหมอะไรเงี้ยไม่ติดเราก็เลยเนี่ยตรงนี้เราก็เลยแบบว่าไหนๆก็มากรุงเทพแล้วจะมากรุงเทพแล้วก็เลยไปเลยประจวบเหมาะเลยมันเป็นจังหวะชีวิตเหมือนกันนะบังเอิญเหมือนกันนะแบบตีก็งงแบบมันก็น่าจะจังหวะชีวิตอะไรมาในเวลาที่ใช่เราก็แบบว่าก็มาเลยแล้วแบบว่าพอมาเสร็จปุ๊บก็เข้ามหาลัยใดๆที่กรุงเทพเจอครูเบิร์ตก็อยู่ครูเบิร์ตสักแป๊บนึงหมายถึงว่าอยู่ในกรุงเทพเริ่มแบบขยับตัวคล่องขึ้นแบบเริ่มรู้จักที่นั่นที่นี่เริ่มแบบไปซ้อมเต้นมานิดนึงแบบปูพื้นฐานนิดนึงเต้นนิดนึงร้องนิดนึงเลยเข้าไปเจอพี่อ๊อฟมีวันนึงครูเบิร์ตพาไปเจอพี่อ๊อฟไปเสร็จปุ๊บเดินเข้าไปหาพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟถามชื่อได้ตึ๊ดพี่อ๊อฟบอกว่าร้องเพลงเป็นไหมทีก็แล้วก็ร้องแบบก้มหน้าเหมือนเดิมทีก็ร้องเพลงให้พี่อ๊อฟฟังเพราะว่าหลังจากฟังปุ๊บพี่อ๊อฟบอกว่าก็ร้องได้อยู่นะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยพัฒนาเอาหน้าอะไรเงี้ยถามว่าเต้นได้ไหมตีก็บอกว่าไม่รู้ว่าเรียกเต้นได้ไหมครับพี่อ๊อฟดูไหมอะไรเงี้ยก็เต้นก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆเข้ามาใช่นั่นคือแบบครั้งแรกที่เจอพี่อ๊อฟแสดงว่าในโครงการเราก็ถือว่าก็ทำมาได้ดีแต่พอเวลามาเจอพี่อ๊อฟก็เรายังจริงที่เราดูเห็นชัดเลยคือยังไม่ค่อยมีความมั่นใจใช่คือปัญหาของตีคือไม่มีความมั่นใจคือในโครงการมันก็แบบได้สกิลมาระดับหนึ่งพี่แต่ว่าเราไม่มีพื้นฐานเบสิกในการเต้นเรื่องเต้นเรื่องร้องด้วยก็เถอะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราได้เรียนรู้มันมานิดนึงแบบการขยับตัวอะไรเงี้ยนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็คือพี่อ๊อฟก็ตบปากรับคำมาจอยกันอยู่ดูมันดีมาเสร็จปุ๊บเราก็คิดแล้วว่าการที่เรามาอยู่ในค่ายเนี่ยเราต้องแบบเราจะไปทำงานยังไงนะจนมีวันหนึ่งมีชื่อเราในงานหนังของพี่ซีนูนิวดับแสงระวีเขาให้เราไปเดินพรมร่วมด้วยหมายถึงว่าเป็นแบบเข้าไปเดินพรมไปดูแสดงความยินดีกับใช่ภาพยนตร์เรื่องนี้งานแรกเรา
ตื่นเต้นมาก ทั้งที่มันเป็นการเดินเฉยๆด้วยนะใช่นะมันเป็นการเดินเฉยๆไม่ใช่งานเราด้วยนะเป็นงานของพี่ซีนูนิวด้วยเราก็แบบเฮ้ยนั่งแต่งหน้ากับแม่มอนอ่ะนั่งแต่งหน้ามีพี่ๆทุกคนใดๆตอนนั้นมี21คนที่ต้องมาแต่งแล้วก็ไปงานนี้มี21คนแล้วเรารู้สึกนี่คือดูมันดีอ่ะครอบครัวดูมันดีอ่ะแล้วแบบโอ้โหแต่ละคนคือใส่ทักซิโดแบบเท่แบบเนี้ยเท่แบบเนี้ยแล้วหลังเวทีอ่ะหลังก่อนที่จะเดินพรมแดงคือในใจคือคิดเลยแบบโอ้โหเท่มากเลยอ่ะแบบเดินพรมแดงอ่ะนะตอนนั้นเราแบบแต่ว่าไม่ใช่งานเรารู้สึกแบบเฮ้ยแต่เรายังได้ไปนะเรายังได้ไปนะอะไรก็รู้สึกแบบนั่นเป็นงานแรกที่แบบพี่ๆแบบมีบางคนทุกวันนี้อาจจะเคยเห็นอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการเข้าวงการแล้วก็มาเจอถึงงานแรกเลยงานนี้ใช่ซึ่งไม่ใช่งานเราด้วยไม่ใช่งานไปร่วมแสดงความยินดีกับเขาใช่จนเข้า DMD Reality ใช่ไหมใช่ Reality 1ก็ไม่ได้เจอคู่ด้วยในนั้นคือณตอนนั้นน่ะ Reality เนี่ยเราอะเข้าไปแบบว่าสนุกเหมือนที่เราเคยสัมภาษณ์เลยอะไรเงี้ยแล้วก็เรารู้สึกว่าถ้าเจอคนที่สนุกกับเราเข้าเราได้แล้วก็ดีไปแต่ว่าถ้าสมมติไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะเรามาจอยกับมาเรียนรู้อย่างน้อยก็ยังมีพี่ๆอยู่เลยมาเรียนรู้อะไรเงี้ยก็อันนั้นก็คือสนุกมากสนุกจริงโอเครอบแรกผ่านไปถือว่าไม่เรียกว่าเฟลแต่มันเป็นการเข้าไปเรียนรู้ใช่แล้วรอบที่2ได้กลับมาแก้มือใหม่รอบที่2คือกลับมาด้วยความที่แบบว่าอยู่ๆเขาให้เข้ามารายการแบบเซอร์ไพรส์ก็มากับพี่เต้พี่เนทแล้วก็ตีปะพี่จิมมี่ก็เข้าไปเราก็แบบปึ๊บก็ได้เจอพี่ป๋อจนมีโอกาสกลับไปแก้มืออีกรอบหนึ่งจนมีโอกาสกลับไปแก้มืออีกรอบหนึ่งก็รอบนี้คือเต็มสตรีมเลยยังไงรอบเนี่ยรู้สึกว่าพอเราเข้าไปเราแบบเหมือนเราได้รู้ตั้งแต่ตอนเรียลิตี้แรกแล้วว่าแบบมันจะเป็นมิชชั่นใดๆอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมือนกันทุกอันหรอกแต่ว่าน่าจะมีแบบความคล้ายคลึงอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถบอกเขาได้สอนเขาได้หน่อยใช่แต่ว่าด้วยความที่รู้จักพี่ป๋อมาสักพักอะไรเงี้ยพอเข้าไปก็แบบก็เริ่มได้คุยกันมากขึ้นเริ่มได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นเริ่มได้แบบได้มีแบบการพูดถึงเวลาเล่นมิชชั่นด้วยกันอะไรเงี้ยเราต้องแบบปรึกษากันอะไรเงี้ยก็มีแบบมากขึ้นจนแบบว่าสุดท้ายเรารู้สึกว่าคนนี้แหละมีที่แบบว่ามีสิ่งที่ชอบเหมือนกันอะไรคล้ายๆกันอะไรแบบเนี้ยอะไรที่คล้ายกันอะไรที่มักจะคุยกันบ่อยที่สุดเอาจริงที่คุยกันบ่อยก็คือแบบเรื่องเต้นเรื่องร้องเหรอเพราะน้องป๋อก็คือสายนี่เลยร้องเต้นมาเลยใช่ทำวงมาเลยใช่ก็คือแบบเราก็แบบจะถามเขาแบบพี่แบบตอนก่อนนั้นเนี้ยก่อนที่เขาจะมาเป็นพาร์ทนี้เขาเป็นยังไงบ้างแบบสนุกไหมเหนื่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาเคยเล่าแบบเขาว่าเขาเคยเทรนมาอะไรเงี้ยตอนนั้นตีก็แบบโหดมากแบบโหดมากจริงๆแบบเขาเทรนมาแต่เด็กเลยแล้วเรารู้สึกว่าความพยายามของเขาในวันนี้มันแบบว่ามันส่งผลในวันนี้อะไรเงี้ยซึ่งเราก็เป็นคนที่พยายามเหมือนกันเราก็ไปซ้อมไปเต้นของเราเหมือนกันใช่ก็ได้เป็นพาร์ทเนอร์กับพี่ป๋อตอนนั้นถูกใจไหมถูกใจไหม เป็นการล็อกเป้าที่ถูกต้องไหมถูกต้องถูกใจใช่เลยแล้วมีคิดไหมว่าเขาจะไม่เลือกเราตอนนั้นมีจริงเหรอจริงก็เลยแบบว่าแบบคือเราก็ไม่รู้ว่าเราเด็กไปหรือเปล่าหมายถึงว่าในความเด็กในตัวเราอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าพี่เขาจะรู้สึกโอเคไหมอะไรเงี้ยณวันที่แบบเปิดผ้าม่านแล้วแบบพี่เลือกผมหรอเนี่ยแบบคือในใจเราคิดเราวันนี้คือเรามีพาร์ทเนอร์แล้วนะอะไรใช้คำว่าพอเราตัดสินใจว่าโอเคทั้งคู่เหมือนกับว่าได้เป็นพาร์ทเนอร์กันแล้วมันเลยทำให้เรื่องราวที่เคยคุยกันไว้ก่อนนั้นเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เข้ารายการกันมันหวนนึกไปถึงอะไรบ้างตอนนั้นเคยพูดว่าพี่ปอยอยากลองเต้นกับตีไหมจนณตอนจนถึงทุกวันเนี่ยเราได้แบบทำอะไรด้วยกันหลายๆอย่างมากทั้งแบบสเตจที่หลังจากลิลิตี้แฟนมีตเจน3แบบได้ขึ้นหลายๆเวทีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราได้ทำในสิ่งที่ชอบด้วยกันอะไรเงี้ยจนทุกวันนี้ก็มีแบบได้ทำในพาร์ทของศิลปินด้วยในกลุ่มบอยกรุ๊ปอะไรเงี้ย
ก็ถือว่าได้คุยกันมา แล้วก็ได้เดินทางด้วยกันมาจนถึง ใช่ จุดที่ตัวเองก็วางเอาไว้กันทั้งคู่ อืม ได้ทำเป้าหมายเดียวกัน ใช่ เออ แต่ว่าพูดก่อนนะว่าตอนก่อนนั้นเนี่ยตีไม่มีความมั่นใจในเรื่องการร้องการเต้นเลยจริง อืม ๆแบบจำได้เลยวันที่เข้าดูมันดีมาแล้วแบบว่าเข้าดูมันดีแล้วผ่านไปแป๊บหนึ่งอะเรียลิตี้แล้วเราต้อง DMD Land เลยอะ ณวัน มัน ที่ คือเวทีใหญ่เลยอ่ะ แล้วมันมีคลิปหนึ่งจำได้เหมือนแบบว่าที่ต้องขับสกูตเตอร์อะ ที่วน รอบ วนเสร็จปุ๊บ Impact แล้วพี่ทุกคนอะเข้าไปด้านหลังเพราะว่าตีอะต้องถึงคนแรกแล้วไปเก็บก่อน แล้วนะตอนที่ตีแบบต้องเดินออกมาคนเดียวอะเพราะว่าพี่ๆเขาเก็บสกูตเตอร์อยู่อะ เออ แล้วเวทีมันแบบเดดแอร์แล้ว ใหญ่ มันโล่ง มาก อะ เออ ตีแบบโห อยากจะวิ่งกลับเข้าไปเลย คือตื่นเต้นแล้วแบบมือสั่นตีก็จับไมค์ตีก็กินน้ำตีก็เฮ้ยเหนื่อยมากครับทุกคน จริง ผมตื่นเต้นจริง จริงมันตื่นเต้นมากพี่แบบเราเป็นเด็กอายุเท่าไหร่18แต่ว่าได้ขึ้น Impact แล้วอะ เออ หมายถึงว่ามันแบบยิ่งใหญ่สำหรับเรามาก คน อะ ทุกคนมายืนมานั่งดู ใช่ เรา เป็น นะ แบบงานรวมค่ายแล้วแบบเฮ้ยมันแบบมันยิ่งใหญ่มาก เออ แล้วก็กลับมาตรงที่แบบได้ขึ้นสเตจกับพี่ปอเลยได้อะไรไงมันก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่พี่ปอจะคอยบอกตลอดว่าเอ้ยตีทำได้อะไรเงี้ยก็เลยเป็นแบบเสริมสร้างความมั่นใจไปด้วย ซึ่งผมดีใจนะ ดีใจมากๆด้วยเพราะว่าจริงๆเราเคยเห็นตีตั้งแต่ตอนที่เขาเข้ามาดูดีแรกๆการพัฒนาการทำงานทุกรูปแบบเลยเราเห็นว่าน้องมีความไม่มั่นใจจริง จริง ๆ จริงๆนะแล้วเป็นคนที่แสดงออกชัดเจนด้วย ใช่ ทางสายตาอะไรก็ตามจะร้องไห้อยู่แล้วอะ อืม เวลาจะต้องทำอะไรที่มันกดดันทีนึงอะ จริง แต่ทุกครั้งที่มีการพูดชื่อของน้องปอเข้ามาปุ๊บอะตีมจะมีรอยยิ้มขึ้นมาทันที รู้สึกว่ามันเหมือนมีเซฟโซนของเขาอะเหมือนมีคนที่คอยจะอยู่ที่แบบเอานะถ้าวันนี้เราทำไม่ดีก็จะมีคนคอยปลอบถ้าวันนี้เราทำได้ดีก็จะมีคนคอยชม มันเป็นความรู้สึกนั้นนะมันมีพาร์ทเนอร์ที่คอยที่จะแบบไปตีไปต่อตีไปต่อไปก็ไปด้วยกัน แต่ว่าเขามีประสบการณ์ด้านนี้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าทุกครั้งที่เราไม่มั่นใจเงี้ยเขาจะรู้เลยแบบว่ามันจะมีแบบบางวันที่เราแบบนิ่งๆหรือว่าวันที่เรารู้สึกไม่มั่นใจมากๆเขาจะหันมาถามว่าเอ้ยเป็นไรเปล่า ถือว่าเป็นคู่ที่ต้องทำงานด้วยกันอีกเยอะ ใช่ แล้วก็ต้องเติบโตไปอีกเยอะ รวมถึงเป็นอีกหนึ่งคู่ในกี่หมื่นฟ้าที่คนก็ บอกเลยว่าจิ้นมากชอบมาก ณตอนนั้นอะมันรู้สึกยังไง แล้วคุณมาแสดงนำเลย คือเอาจริงๆติก็ไม่ได้แบบไม่ได้ถนัดเรื่องการแสดงเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนพอได้เป็นพาร์ทเนอร์กับพี่ปอแล้วเนี่ยต้องเล่นคู่พี่ปอเล่นในกี่หมื่นฟ้าอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นมากจำได้เลยวันที่เข้ากองคิวแรกคือเหมือนที่เคยบอกคือแบบว่าเรากลัวไปหมดเลยพี่เรากลัวแบบว่าเหมือนที่เคยได้ยินมาที่เวลาแบบเราเล่นไม่ได้แล้วแบบพุ่งกับจะด่าเหมือนเล่นไม่ได้แล้วแบบพี่ช่างไฟช่างกล้องเขาจะแบบ รอเรานะ จะรอเรานะจะแบบมีคนมาแบบมาว่าเราทำให้ทุกอย่างเสียเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนแบบเราเข้าไปปุ๊บเขาก็แบบว่าไม่เป็นไรเราเล่นไม่ได้เขาก็ไม่เป็นไรเอาใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอจบการถ่ายทุกอย่างอะไรเงี้ยก็คือณตอนนั้นได้แบบการต้อนรับดีมากเพราะว่าเราเข้าไปตอนแบบเขาท้ายๆแล้วอะไรเงี้ยแบบพี่โทพี่ก้องหรือว่าทีมงานใดๆทุกคนเขาแบบ น่ารัก nice กับเรามากใช่ ก็เลยทำให้เรารู้สึกสบายตัว ไม่ได้รู้สึกกดดันอย่างที่คิด ใช่ ไม่ได้วางภาพว่าน่ากลัวอย่างที่คิด แล้วก็แบบว่าพอวันที่กี่หมื่นฟ้าออนอะไรก็แบบดีใจมากเพราะว่าคนเขาแบบเหมือนรอดูในพาร์ทการแสดงเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วแบบก็ได้กำลังใจจากพี่ๆทุกคน รวมถึงแฟนๆก็แบบว่าชื่นชอบ ก็ นะ ดีใจนะ ดีใจใช่ไหมจนวันที่เปิดคิวไปแล้วนี่ เริ่มบวงสรวงเสร็จแล้ว พูดมาด้วงกับเธอ คิวหนึ่งไปยัง ถ่ายแล้ว ถ้าเทปนี้ออนน่าจะคิดว่าถ่ายไปมาหลายคิวแล้ว โห เป็นยังไง ก็ตื่นเต้นนะพี่ๆยังเหมือนเดิมเลยก็เราก็ตั้งใจทำในตรงนี้ แต่ว่าถ้าสมมติแบบเราทำผิดเลยหรือว่าเราไม่กล้าอะไรเราก็ลองทำไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวก็มีคนมาบอกเราว่าให้ทำไปเถอะซึ่งจริงๆเรื่องนี้ถือว่าเด็กใหม่หมดเลยนะถูกปะค่อนข้างจะแบบว่าประสบการณ์ในการแสดงก็ถือว่าไม่เยอะกันทั้งทีมเลยแต่มันก็น่าจะต้องมีความสดใสแล้วก็มวลรวมของเพื่อนๆด้วยใช่ก็จริงๆตีก็ถือว่าใหม่เหมือนกัน ทุกคนใหม่หมดเลยแล้วก็เหมือนมีการคุยกันไว้แบบ
วันที่เวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก่อนจะเปิดกล้องอะไรเงี้ยเราก็คุยกันไว้บอกว่าตีจะบอกเพื่อนๆทุกคนบอกพี่ฮิวพี่ทีน้องเวฟบอกนอนอะไรเงี้ยบอกว่าก็แบบมาตั้งใจทำเรื่องนี้นะอะไรเงี้ยแบบว่าแล้วก็ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าตีก็กลัวเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวเราแบบเริ่มไปพร้อมกันค่อยๆสร้างมันไปเทียนนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทุกคนใหม่หมดเลยถึงตีจะมาก่อนมาหลังก็ไม่เป็นไรแต่ว่าแบบเราต้องไปด้วยกันอ่ะคนที่เป็นพี่ใหญ่ในกองนี่คือปอเลยปะพี่ฮิวคือเขาโตสุดพี่ฮิวคือใช่พี่โตสุดแต่ประสบการณ์เวลาบูธเพื่อนๆไปเนี่ยโหจูงเพื่อนๆไปนี่คือหรือทุกคนแม่งจับมือไปพร้อมกันแล้วไปด้วยกันไม่มีใครนำใครเรื่องนี้มันเป็นแบบจับมือไปพร้อมกันมากกว่าเพราะว่าแบบมันแอบตื่นเต้นนะพี่เป็นลุ้นเอาหน้างานเป็นลุ้นเอาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงนะได้ทำทุกอย่างเลยแต่ว่าเราแต่ต้องพูดก่อนว่าในกองอ่ะเราแบบตั้งใจมากอ่ะคือเตี๋ยเป็นคนที่ติดตลกหมายถึงว่าเวลาถ้าแบบจริงจังเลยมันจะมีแบบจังหวะที่เรารู้สึกแบบเราจะขำอ่ะแต่กองเนี้ยเป็นกองเดียวที่ตีแบบเราขำไม่ได้พี่เราตั้งใจทำกับมันมากจนแบบเราไม่ขำเลยแบบโฟกัสมากอะไรเงี้ยก็ดีเพราะมันก็เปลี่ยนลุคดีเพราะปกติเราจะเป็นคนที่แบบดูเป็นลุคเล่นๆสบายๆไงแบบงงไปเลยอ่ะฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆมีทุกคนเลยที่คอยซัพพอร์ตตีมาตลอดเลยแล้วก็แบบว่ามันก็มีทั้งแบบตอนที่ไม่มั่นใจหรือว่าตอนที่ก่อนน่าจะเจอพี่ปอหรือว่าตอนหลังเจอพี่ปออะไรเงี้ยทุกคนก็ยังอยู่กับตีอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่แบบคอยให้กำลังใจกันมาตลอดเลยนะครับผมเพราะว่าตีก็แบบมีความมั่นใจขึ้นเยอะเพราะว่าพี่ๆทุกคนเลยขอบคุณครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอยากแบบฝากถึงคนที่แบบว่าไม่มีความมั่นใจก็บอกว่าอยากให้แบบลองทำไปก่อนอะไรเงี้ยถึงมันจะแบบทำไม่ได้เลยก็อยากให้ลองทำไปก่อนหรือว่าถ้ามันยากเกินไปก็ลองหาแบบว่าคนที่เขามีประสบการณ์แล้วก็ปรึกษาคนอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็อาจจะมีแบบวิธีการในการแนะนำแนวทางว่าแบบว่าทำแบบนี้ได้ทำแบบนี้ไม่ได้อะไรอย่างงี้ขอบคุณทุกคนรอบๆตัวเลยที่ทำให้หล่อหลอมมาเป็นตีในวันนี้นี่และนี่ก็ฝากด้วยนะครับกับด้วงกับเธอไม่รู้ว่าตอนที่ออนไปเนี่ยคิวไหนแล้วไม่รู้นะแป๊บนึงก่อนจะจบนะฮะขอฝากขอฝากด้วยนะครับผมตอนนี้ซีรีส์เรื่องด้วงกับเธอนะครับผมแล้วก็ยังสามารถกลับไปดูซีรีส์กี่หมื่นฟ้าได้ที่ทางอชอครับแล้วก็หรือไม่ก็ใดๆแต่แล้วก็ใดๆแบบว่าเพลง OST นะครับผมของกี่หมื่นฟ้าก็ยังไปฟังได้นะครับไปช่วยกันปั่นวิวแล้วก็ฝากงานอื่นๆของบ้านดูมันดีด้วยครับแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับผมฝากวง Dex ด้วยนะครับก็ฝากด้วยนะครับวง Dex นะฮะเรียกว่า1คนเนี่ยทำหลายหน้าที่มากจริงแล้วผมเชื่อว่าด้วยวัย20มันกำลังเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงการเรียนรู้อยู่ในช่วงการต้องใช้พลังในการที่แบบไปลุยทำหน้าที่การทำงานทุกอย่างเลยก็โชคดีอยู่แล้วล่ะเก่งอยู่แล้วสู้ๆมีความมั่นใจอยู่กับน้องป๋อแล้วก็มีความสุขเสมอขอบคุณมากครับน้องติครับขอบคุณครับพี่เย้